วัสดีครับครับสวัสดีครับผมชื่อไมเคิลประวินจินตนาโกเมศนะครับเป็น Senior Associate ในกลุ่ม Healthcare and Life Sciences Industry Group ของเราครับแล้วก็เป็น Head ของ Regulatory Affairs Services Department นะครับวันนี้ก็อยู่กับคุณปัญญวิทย์นะครับหรือคุณทาโร่นะครับเป็น Partner ในกลุ่ม Healthcare and Life Sciences ของเราเช่นกันนะครับแล้วก็คุณพริมเป็นManager ของกลุ่ม Regulatory Affairs Services Department แล้วก็คุณภาริสานะครับหรือน้องแจนนะครับก็เป็น Associate ในกลุ่มของ Healthcare Life Sciences ของเช่นกันครับวันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่จะมาพูดคุยใน Legal Tidbits ของเรานะครับในหัวข้อที่คิดว่าหลายๆท่านน่าจะสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของกัญชงและกัญชานะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ต้องการที่จะให้มีการเปิดใช้กัญชงและกัญชาเนี่ยนำมาใช้ในอุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจในด้านต่างๆแล้วก็เมื่อมีการเปิดทางนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเราก็เห็นว่าผู้ประกอบการหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการในประเทศไทยนะครับหรืออาจจะเป็นนักลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มให้ความสนใจในด้านนี้นะครับเพราะว่ามันเปิดโอกาสที่จะนำกัญชงหรือกัญชามาใช้ในอุตสาหกรรมด้านต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแต่ส่วนหนึ่งแน่นอนนะครับที่สำคัญเนี่ยที่ต้องใช้ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงหรือนโยบายของรัฐบาลนี้เนี่ยก็คือการที่เรามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านกฎหมายต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยแน่นอนนะครับเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าแต่เดิมเนี่ยกัญชงและกัญชาเนี่ยถือเป็นยาเสพติดตามกฎหมายควบคุมยาเสพติดนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในด้านนี้เพื่อพยายามที่จะนำกัญชานะครับมาใช้ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์นะครับกัญชงก็อาจจะใช้ในด้านต่างๆที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราอยากมาทำความเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาเราพูดว่ามันมีการเปิดกว้างมากขึ้นนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เราอาจจะใช้คำว่า liberalization เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราอยู่กันที่ไหนแล้วนะครับก็ต้องมาดูตอนแรกเลยว่ากฎหมายณปัจจุบันของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับนั้นอาจจะขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับพูดถึงเรื่อง development ของกฎหมายก่อนเนี่ยเพราะอย่างที่คุณแม่ก็เรียนไปนะครับคือตอนนั้นปี 2019นะครับต้นปีเนี่ยตอนนั้นเราก็มีการแก้ไขนะฮะพรบยาเสพติดของเราเนี่ยนะครับให้สามารถผลิตกัญชากัญชงได้นะครับกัญชานี่ก็สำหรับเพื่อการแพทย์และกัญชงเนี่ยก็จะมีสำหรับเพื่อการแพทย์แล้วก็purpose อื่นๆอีกนะครับอันนี้นั่นก็เป็นอะไรที่คือฮามากนะครับในวงการแล้วก็ทุกคนก็เทมาหันมาสนใจในตัวโปรดักต์เนี้ยนะครับอย่างมากมายนะฮะคราวนี้หลังจากที่มีการแก้กฎหมายตรงนั้นเนี่ยมันก็มี development มาเรื่อยๆนะครับเริ่มตั้งแต่เราก็มีการนิยามนะฮะยาเสพติดให้โทษประเภท 5 ของเราเนี่ยใหม่ซึ่งก็จะมียกเว้นนะครับส่วนของพืชเนี่ยกัญชากัญชงเนี่ยที่ทางกฎหมายเนี่ยหรือที่ทางหน่วยงานเนี่ยมองว่าเลเวลของ THC เนี่ยมันต่ำนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะไม่อันตรายหรือว่าสามารถเอาไป abuse ได้เนี่ยก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นยาเสพติดแล้วนะครับก็จะเป็นพาร์ทอย่างเช่นพวกใบนะครับกิ่งก้านเนี่ยเป็นต้นนะฮะหรือว่าตัว CBD extract ที่มันมี purity ที่ค่อนข้างสูงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นยาเสพติดแล้วนะครับงั้นเราก็จะเห็นพวกร้านอาหารก็ดีเนี่ยก็เอาพาพวกนี้มาทำอาหารอะไรเงี้ยนะครับมาเป็นเครื่องดื่มเป็นต้นเนี่ยคราวนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยตัวในส่วนของการชงเนี่ยก็จะมี development เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเริ่มมีการออกพวกกฎระเบียบนะครับที่จะมา facilitate การออกพวก finish product แล้วนะครับเริ่มมาจากพวกเครื่องสำอางนะครับอาหารพวก herbal product อะไรต่างๆเนี่ยนะครับคราวนี้มันก็โฟกัสเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่กฎที่มันเกี่ยวกับการชงมาสักพักใหญ่ๆนะฮะจนประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยในส่วนของกัญชาเนี่ยก็เริ่มผมจะใช้คำของที่ไมเคิลก็คือ liberalize เนี่ยมากขึ้นอีกก็มีกฎระเบียบออกมานะครับซึ่งทำให้บริษัทเอกชนเนี่ยก็สามารถไปขอไลเซนส์ปลูกกัญชาได้ถ้ามีความร่วมมือกับผู้ผลิตยาเป็นต้นนะครับแล้วก็เราก็ยังมีนะครับแก้ไขมีเป็นประมวลกฎหมายยาเสพติดออกมาอีกซึ่งอันนั้นมันก็มีimplication ของมันเพิ่มเติมมาอีกนะแต่ว่าโดยสรุปเนี่ยจริงก็คิดว่าเทรนด์เนี่ยหรือว่ากฎหมายเนี่ยมันก็จะไปในทางที่ว่ามันก็จะมี liberalization มากขึ้นในตลาดที่เมืองไทยแล้วนะครับอันนี้มันก็จะมีประกาศตัวหนึ่งนะที่ออกมานะครับที่มันค่อนข้างจะสำคัญนะครับในเรื่องของนิยามของยาเสพติดนะ
ประกาศตัวนี้นะคะก็เพิ่งออกมาเมื่อต้นปีนี้เองค่ะเป็นประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการกำหนดยาเสพติดให้โทษในประเภท5นะคะซึ่งประกาศตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการถอดทุกส่วนของกัญชากัญชงออกจากการเป็นยาเสพติดให้โทษเลยแล้วก็สิ่งที่จะเป็นยาเสพติดต่อไปเนี่ยก็คือสารสกัดของกัญชากัญชงที่ไม่เข้าข้อยกเว้นนะคะตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่พี่ทาโร่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้ว่าก็จะเป็นสารสกัดที่ยังคงมีปริมาณ THC ที่เกินแล้วกฎหมายกำลังจะอยากที่จะควบคุมต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ยังเป็นสารยาเสพติดให้โทษต่อไปนะคะตัวประกาศนี้ก็จะมีผลบังคับใช้ราวต้นเดือนมิถุนายนนี้แล้วค่ะก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่น่าจะสำคัญมากๆสำหรับการเปิดเสรีกัญชากัญชงณตอนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าที่น่าสนใจอันนี้พอมีการปรับในเรื่องกฎหมายยาเสพติดนะครับซึ่งแน่นอนเป็นกฎหมายสำคัญที่ควบคุมเนี่ยแต่ในอีกแง่หนึ่งเนี่ยเวลาที่มันปรับแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกัญชาก็อาจจะไม่ต่างจากพืชทั่วๆไปในแง่ว่ามันก็เป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าอย่างนั้นเนี่ยคือเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันจะมีการนำวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆซึ่งเราก็คุยกันในเบื้องต้นแล้วนะครับแต่คนที่จะเป็นควบคุมผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยถ้าเรามองในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็น finished product เนี่ยจริงๆส่วนใหญ่มันอาจจะเป็นพวกที่เราเรียกว่า health product นะครับไม่ว่าจะเป็นยาเครื่องสำอางอาหารนะครับหรือเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยอันนี้มันก็อยู่ในการบังคับของอย.นะครับซึ่งอันนี้ใน movement ต่อไปเนี่ยเราก็เข้าใจว่าทางอย.เนี่ยกำลังมีร่างที่เป็นกฎหมายควบคุมกัญชากัญชงโดยเฉพาะเจาะจงเลยนะครับก็อาจจะเห็นมีการเปิดกว้างยิ่งไปกว่าเดิมอีกอาจจะเปิดให้มีการอนุญาตให้ประชาชนทั่วไปปลูกได้นะครับแล้วก็ใช้เป็นการทั่วไปโดยที่อาจจะมีการมาจดแจ้งเฉยๆนะครับหรือการใช้ในเชิงพาณิชย์ก็อาจจะมีการขออนุญาตนะครับแต่ในอีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเวลาเราเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องอย่าลืมว่าเวลาเราใช้ในรูปแบบที่เราเรียกว่า finished product นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารยาเครื่องมือแพทย์หรือเครื่องสำอางเนี่ยมันก็มีกฎหมายที่ควบคุมมันอยู่แล้วนะครับซึ่งกฎหมายเหล่านี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับให้มีการออกกฎต่างๆที่มารับรองนะครับการที่จะนำกัญชงหรือกัญชามาใช้ในผลิตภัณฑ์นะครับเพราะว่าจริงๆการนำกัญชามาใช้ในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็อาจจะมีความปลอดภัยที่ไม่เหมือนกันก็เริ่มเห็นแล้วว่า movement ในด้านนี้ก็จะเริ่มมีการออกกฎหมายต่างๆที่มารับรองโดยอย.จะเป็นคนดูแลในด้านนี้ค่ะเสริมจากที่ไมเคิลพูดเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็คือว่าในด้านของผลิตภัณฑ์สุขภาพที่อย.เป็นผู้กำกับดูแลเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางก็ได้มีการอนุญาตให้ใช้กัญชากัญชงส่วนของกัญชากัญชงหรือสารสกัดกัญชากัญชงเป็นส่วนประกอบในเครื่องสำอางบางประเภทแล้วก็ยกเว้นห้ามใช้ในเครื่องสำอางบางประเภทสำหรับอาหารเนี่ยก็อนุญาตให้ใช้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบแคปซูลเม็ดหรือว่าของเหลวในเครื่องดื่มบางชนิดนะคะที่สามารถใช้กัญชากัญชงได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทางกองอาหารก็ยังมีข้อกำหนดเรื่องปริมาณของสาร CBD ที่อนุญาตให้ใช้ว่าจะต้องไม่เกินปริมาณเท่าไหร่และจะต้องมีสาร THC ปนเปื้อนนะคะไม่ใช่เป็นการใส่เข้าไปห้ามเกินปริมาณเท่าไหร่ในผลิตภัณฑ์อาหารอย่างไรก็ตามเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยอย.ยังเจอปัญหาจากผู้ประกอบการก็คือว่าบางอย่างยังทำไม่ได้กฎระเบียบบางอย่างยังทำไม่ได้หรือเอกสารบางอย่างยังส่งให้ไม่ได้ก็กฎระเบียบของอย.ที่เกี่ยวกับการใช้กัญชากัญชงในผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยก็ยังจะต้องมีการปรับเปลี่ยนต่อไปในอนาคตค่ะโอเคครับขอบคุณครับพี่พิมพ์ก็คิดว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มพูดถึงตัว finish product นะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็เป็น natural step นะครับของการที่เราดูธุรกิจตรงนี้เนี่ยเพราะตอนแรกเนี่ยคนก็จะนะครับผู้ประกอบการที่เข้ามาในอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะโฟกัสเรื่องของการปลูกการสกัดกัญชากัญชงใช่ไหมครับคราวนี้พอได้ไอสารสกัดมาแล้วเนี่ยสเต็ปต่อไปเนี่ยก็คือต้องเริ่มดูถึงเรื่องของ finish product แล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะมี finish product เนี่ยที่ออกมาวางตลาดนะครับมากขึ้นในปีนี้และปีหน้านะครับคราวนี้พูดถึง finish product เนี่ยแน่นอนในสเต็ปต่อไปอีกนะฮะในการมองตลาดนี่ก็คือเราก็อาจจะอยากคิดถึง opportunity ในการ export product เราไปประเทศอื่นด้วยนะครับคราวนี้ในเรื่องของ export เนี่ยแน่นอนมันต้องกลับมาดูตัวกฎเกณฑ์นะครับของที่ UN เนี่ยเขาวางไว้ในตัว Single Convention on Narcotics Drug เนี่ยซึ่งแน่นอนในตัว convention เนี่ยถ้าทุกคน
ติดตามเนี่ยมันก็จะมีการ liberalize เช่นเดียวกันกับกฎหมายของบ้านเรานะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยตัวกัญชาเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่มัน control อยู่นะครับในตัว convention ซึ่งอันนี้มันก็จะแปลว่าตอนที่เรา export ของเราออกไปเนี่ยในประเทศที่เขาเป็น importing country เนี่ยเขาก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของเขานะครับที่ control เรื่อง import ของ product พวกนี้เข้ามาในประเทศเขานะครับคราวนี้พูดถึง business opportunity นะฮะเราก็คิดว่ามันก็น่าจะมีในแง่มุมอื่นนะที่ทางผู้ประกอบการที่อาจจะไม่ได้เป็น cannabis หรือ hemp company เนี่ยที่จะต้อง aware ไว้ด้วยในการที่กฎหมายมันถูก liberalize แบบนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าโดยทั่วไปเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะมีการออก policy ของบริษัทที่เกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะที่อาจจะมีการพูดถึงตัวกัญชากัญชงเนี่ยไว้ใน policy เหล่านั้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเปิดเสรีกัญชากัญชงเนี่ยค่ะก็อาจารย์คิดว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบธุรกิจต่างๆเนี่ยทั้งที่อาจจะเกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องกับกัญชากัญชงเนี่ยเราจะต้องให้ความสนใจแล้วก็นำไปพิจารณาปรับแก้นโยบายที่เกี่ยวกับยาเสพติดและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของบริษัทเนี่ยให้สอดคล้องกับการ liberalization ของกัญชากัญชงที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยค่ะครับนั่นก็เป็นหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับแจนวันนี้นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มองว่ามันก็น่าจะมีผู้ประกอบการหรือในธุรกิจอื่นที่อาจจะต้องมา revisit business model ให้มันสอดคล้องกับกฎหมายปัจจุบันด้วยนะครับอย่างเช่นพวกออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับที่ facilitate พวกออนไลน์ช้อปปิ้งอะไรพวกนี้นะครับอาจจะมาลองดูว่าแต่ตอนนี้เนี่ย product ที่มันเป็น cannabis หรือ hemp derived เนี่ยเราจะ allow มาขายในแพลตฟอร์มเราไหมและเราจะควบคุมนะครับคนที่มาขายของนั้นอย่างไรนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นพวกบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมพลังงานนะครับถ้าเรามีที่ดินที่มันเหลือใช้อยู่เนี่ยอาจจะมาลองดูว่ามันอาจจะคุ้มไหมที่เรามาลองดูการปลูกนะครับกัญชาหรือกัญชงดูนะครับที่จะมีราคาเนี่ยอาจจะได้ราคาในค่อนข้างสูงกว่าพืชผักที่เราเคยอาจจะปลูกไว้นะครับจะเสริมทารุนิดนึงครับก็อันนี้อย่างที่คุยกันครับผมว่าอีกที่สำคัญเนี่ยของเราที่เราดูกันเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ healthcare เนี่ยอันเนี้ยมันอาจจะต้องดูเพิ่มเติมด้วยคือนอกจากตัวเราเองเนี่ยใบอนุญาตต่างๆที่เรามีในแง่ของผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าสินค้าพวกที่อยู่ในการควบคุมของอย.นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอาหารยาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะนำผลิตภัณฑ์กัญชาหรือกัญชงมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราเองเนี่ยอันนี้เราอาจจะต้องดูเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ากรณีของกัญชงหรือกัญชาที่เราได้มาเนี่ยมันมาจากเส้นทางที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับผู้ที่ปลูกเนี่ยเขามีใบอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายไทยหรือเปล่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นกรณีที่เราไม่ได้รับอนุญาตให้นำมาใช้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของโอกาสที่จะเติมมาแต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังพวก due diligence ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องมากขึ้นการตรวจสอบนะครับต้นน้ำของเราที่เราพูดถึงก็คิดว่าน่าจะพูดคุยมาพอสมควรนะครับก็หวังว่าวันนี้เนี่ย Legal Tidbits ของเราจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่มาดูนะครับว่าปัจจุบันนะครับการเคลื่อนไหวของกฎหมายที่เกี่ยวกับกัญชากัญชงเนี่ยมาถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็ opportunity ที่จะโตเนี่ยเราไปในทิศทางไหนนะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องระวังนะครับหรือในแง่กฎหมายที่อาจจะมาช่วยดูแลเนี่ยควรจะดูอะไรเพิ่มเติมนะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกท่านนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็สวัสดีครับ